สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Real Fan นะครับอย่างที่หลายๆท่านทราบกันนะครับว่าวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่จะถึงนี้จะเป็นวันเลือกตั้งวันกำหนดอนาคตของประเทศเราก็อยากเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับส่วนคลิปนี้เรามาดูนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองกันนะครับว่าแต่ละพรรคมีนโยบายเกี่ยวกับระบบรางอะไรบ้างและจะมีการพัฒนาระบบรางไปในทิศทางใดบ้าง ซึ่งต้องขอย้ำนะครับว่าเป็นนโยบายเฉพาะระบบรางเท่านั้นนะครับซึ่งบางพรรคการเมืองอาจจะไม่มีก็ได้หรือในอนาคตบางพรรคอาจจะมีเพิ่มก็ได้สำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มกันที่พรรคการเมืองแรกกันนะครับพรรคแรกนะครับพรรคเพื่อไทยมาในคอนเซปต์คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนโดยมีนโยบายของพรรคที่เกี่ยวกับระบบรางดังนี้นะครับนโยบายคมนาคมพลิกโฉมระบบคมนาคมทั่วประเทศ นโยบายแรกรถไฟฟ้ากทม 20 บาทตลอดสายเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้โดยสารเราถือว่าการเดินทางเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำเนินชีวิตและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีดังนั้นรัฐจึงจำเป็นต้องเข้ามาดูแลในเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อช่วยให้ประชาชนประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายและทำให้ชีวิตของประชาชนสะดวกสบายขึ้นการเดินทางด้วยระบบราง ถือเป็นการเดินทางที่ประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งในขณะนี้เราจะเร่งเจรจากับภาคส่วนต่างๆเพื่อให้ลดราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าโดยมีเป้าหมายคือค่าโดยสารรถไฟฟ้าในกรุงเทพ 20 บาทตลอดสายนโยบายต่อมาติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้รถไฟชั้น 3 ทุกขบวนพร้อมปรับปรุงสภาพภายในให้มีความทันสมัย เพื่อคุณภาพการเดินทางที่ดีขึ้นของผู้มีรายได้น้อยและผู้ใช้รถไฟชั้น 3 ทั่วประเทศยกระดับรถไฟโดยสารทั่วประเทศให้สามารถเป็นการเดินทางแบบไปกลับได้อย่างแท้จริงพร้อมสร้างระบบฟีดเดอร์ที่สะดวกสบายเชื่อมโยงแต่ละฮับยกตัวอย่างเช่นเส้นทางนครราชสีมาถึงกรุงเทพและเพิ่มความเร็วให้ได้เป็น 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร่งการเชื่อมโยงรถไฟขนสินค้าจากลาวเข้าสู่ท่าเรือแหลมฉบังและสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของระบบขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือแหลมฉบังที่กำลังขยายตัวรองรับสินค้า 18 ล้านตู้ต่อปีเพื่อขจัดปัญหาคอขวดในกระบวนการกระจายสินค้าเกษตรตลอดโซ่อุปทานเพื่อสร้างอีโคซิสเต็มยกระดับไทยเป็นโลจิสติกฮับของเอเชีย ทั้งทางทะเลและทางอากาศเชื่อมโยงโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศเป็นการเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มปริมาณทั้งด้านการค้าและการท่องเที่ยวกับจีนและประเทศในอาเซียนเส้นทางรถไฟดังกล่าวยังเชื่อมต่อกับเส้นทางสายไหมใหม่ซึ่งเป็นประตูไปสู่เอเชียใต้ตะวันออกกลางรัสเซียและยุโรปพรรคต่อมานะครับก็จะเป็นพรรคพลังประชารัฐมาในคอนเซปต์ ก้าวข้ามความขัดแย้ง โดยนโยบายที่เกี่ยวกับระบบรางจะอยู่ในหมวด 7 สวัสดิการรัฐ ซึ่งมีดังนี้ 1. บัตรประชารัฐ ซึ่งต่อยอดมาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อสร้างหลักประกันทางสังคมให้กับผู้มีรายได้น้อย ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก และอันที่ 2 ที่เกี่ยวข้องก็คือสวัสดิการคนเมือง เพราะคนเมืองมีรายได้น้อยต้องเผชิญกับการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าที่พักค่าเล่าเรียนบุตรเป็นต้นนะครับพรรคต่อมานะครับก็จะเป็นพรรคก้าวไกลมาในคอนเซปต์กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมโดยพรรคก้าวไกลจะเสนอถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบรางและมีข้อเสนอแนะที่เป็นนโยบายดังนี้นะครับปัญหาแรกปัญหาของการคมนาคมในประเทศไทยนั้นมีอยู่ด้วยกันมากมายหลายด้านในส่วนของปัญหาสำคัญที่ผู้คนในสังคมมักพูดถึงอยู่เสมอนั้นก็มักจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนระบบขนส่งสาธารณะในต่างจังหวัดและปัญหาค่าโดยสารรถไฟในกรุงเทพมหานครที่แพงเมื่อเทียบกับรายได้ของประชาชนซึ่งเรื่องนี้มักเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกมาใช้หาเสียงในแทบทุกเวทีการเลือกตั้งแต่เมื่อพิจารณาดูทั้งสองปัญหาที่กล่าวถึงข้างต้นนั้นก็จะพบว่าต้นตอของปัญหามาจากปัญหาใหญ่2ประการซึ่งไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงนักคือ 1.
การที่ประเทศไทยของเรามีการรวมศูนย์อำนาจอย่างเข้มข้นล้นเกินจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดปัญหาไม่ได้รับอำนาจเพียงพอที่จะเข้าไปแก้ไขได้และ 2. การที่ภาครัฐไม่ได้มองโครงข่ายขนส่งสาธารณะอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นทำให้เมื่อมีความพยายามที่จะรวมระบบต่างๆเข้าไว้ด้วยกันเช่นการทำตั๋วโดยสารร่วมระหว่างรถไฟฟ้าแต่ละสายจึงติดข้อจำกัดตามสัญญาที่ทำไว้กับเอกชนโดยขาดการวางแผนในตอนต้นนอกจากปัญหาสำคัญ2ประการที่กล่าวไปแล้วนั้นประเทศไทยยังมีปัญหาในทางคมนาคมที่ฝังลากลึกอยู่อีกมากเป็นต้นว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่ซ้ำซ้อนเช่นการสร้างมอเตอร์เวย์รถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงไปยังจุดหมายปลายทางจุดเดียวกันโดยไม่ได้มีการคำนวณจำนวนผู้โดยสารที่เหมาะสมซึ่งไม่มีความจำเป็นและเสี่ยงต่อการขาดทุนอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังมีปัญหาในการใช้การเมืองนำวิชาการเช่นการซ่อมหรือสร้างถนนใหม่นั้นไม่มีหลักเกณฑ์ทางวิชาการมารองรับว่าถนนเส้นใดควรที่จะได้รับการซ่อมหรือสร้างก่อนกลายเป็นว่าเมื่อใครมีอำนาจบริหารก็จะใช้อำนาจนั้นในการซ่อมหรือสร้างถนนในเขตพื้นที่อิทธิพลของตนเองเพื่อเพิ่มคะแนนเสียงอยู่ร่ำไปข้อเสนอเลิกการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่แบบซ้ำซ้อนเช่นการก่อสร้างมอเตอร์เวย์รถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่ในเส้นทางเดียวกันซึ่งมีจำนวนคนเดินทางไม่มากพอข้อต่อมาขยายโครงข่ายรถไฟให้ครอบคลุมอีก30จังหวัดที่ยังไม่มีทางรถไฟสร้างโครงข่ายระบบขนส่งสาธารณะเชื่อมสถานีรถไฟเข้าไปในเมืองเปลี่ยนรถไฟดีเซลเป็นรถไฟไฟฟ้าเพิ่มจุดเปลี่ยนถ่ายและกระจายสินค้าตามหัวเมืองต่างๆในทุกภูมิภาคพัฒนาระบบตั๋วร่วมใช้บัตรใบเดียวเดินทางได้ทุกระบบขนส่งสาธารณะทั่วประเทศไทยพัฒนาระบบค่าโดยสารร่วมกำหนดราคาค่าโดยสารรถเมล์เที่ยวละ 8-25 บาทตลอดสายรถเมล์และรถไฟฟ้าเที่ยวละ 8-45 บาทตลอดสายใช้งบประมาณในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้ผู้ให้บริการรถเมล์หรือรถไฟฟ้าประมาณปีละ 7,170 ล้านบาทปัญหาที่ 2 เรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกปัจจุบันหลายๆประเทศตั้งเป้าและเอาจริงเอาจังกับการเดินหน้ามุ่งสู่สังคมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emission แต่การตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของรัฐบาลไทยในปี 2030 ไว้ที่ 333 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ในปี 2030 เท่ากับว่าจริงๆแล้วการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดเพียง 10% เมื่อเทียบกับปริมาณการปล่อยในปี 2018 ที่ 373 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ในปี 2018 เท่านั้นพรรคก้าวไกลจึงเสนอให้ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายกว่านั้น โดยตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปี 2030 ที่ 300 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์หรือเท่ากับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง 19.5% เมื่อเทียบกับการปล่อยในปี 2018 แทนที่จะเป็น 10% อย่างที่รัฐบาลไทยเสนอการตั้งเป้าหมายการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง 73 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์จะมาจากการลดก๊าซเรือนกระจกในภาคการผลิตไฟฟ้าเป็นหลักด้วยการเพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียนการยกเลิกโรงไฟฟ้าถ่านหินให้เร็วขึ้นตามมาด้วยการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าและขนส่งสาธารณะให้เพิ่มขึ้นทั่วประเทศและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรและการจัดการของเสียตามลำดับโดยการดำเนินการทั้งหมดจะต้องยึดหลักการที่จะให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการดังกล่าวอย่างกว้างขวางที่สุดและร่วมได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนผ่านของระบบพลังงานนี้อย่างเป็นรูปธรรมหรือที่เรียกว่า Just Energy Transition การเปลี่ยนผ่านระบบพลังงานที่เป็นธรรมข้อเสนอสนับสนุนการใช้รถไฟฟ้าแทนรถไฟดีเซลในเส้นทางที่มีความพร้อมเช่นกรุงเทพถึงนครราชสีมา
หาดใหญ่ถึงปีนัง อุดรธานีถึงเวียงจันทร์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับระบบรางของ3พรรคแรกถ้าไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับยังไงก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพให้เกียรติกันและกันด้วยนะครับส่วนคลิปต่อไปจะมีพรรคใดบ้างรอติดตามกันนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและยังมีช่องทาง Facebook Page JB Love Fan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ